สวัสดีครับผมนาวิน ตถาเดชานะครับก็เป็นศิลปินสำหรับนิทรรศการล่าสุด Presence of Mind ผมจะมาแนะนำนิทรรศการคร่าวๆว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วแต่ละชิ้นมันมีกระบวนการมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับโดยที่เริ่มจากผนังนี้กันก่อนผนังนี้มันมีผลงานสีน้ำชิ้นเล็กๆแต่ละชิ้นเรียงๆกันทั้งหมดเนี้ยเป็นบันทึกของผมในแต่ละช่วงเวลาหรือจะเรียกง่ายว่ามันเป็นไดอารี่ทางความรู้สึกก็ได้เพราะว่าแต่ละชิ้นผมสร้างจากความรู้สึกที่มีณเวลานั้นแล้วก็ถ้าใครได้มาชมได้สังเกตในรายละเอียดของแต่ละชิ้นแล้วผมจะเขียนวันที่ไว้ว่าในแต่ละชิ้นผมเขียนวันเดือนปีที่เท่าไหร่นะครับลำดับของมันจะเริ่มจากซ้ายบนแล้วก็ให้เรียงมาเป็นตัว Z ลงไปถึงล่างขวานะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความรู้สึกของนาวินในช่วงเวลาประมาณ2 ปีที่ผ่านมาชิ้นนี้มันมีความเรียบง่ายมันอุดมไปที่ความเรียบง่ายมากๆในทุกๆกระบวนการในทุกๆรายละเอียดนะครับณเวลานั้นผมนึกถึงภาพของความสบายใจที่ผมรู้สึกเชื่อมโยงกับมันด้วยความรู้ของเราจากประสบการณ์ของเราก็คิดว่าน่าจะใช้สีประมาณ 3-4 ตัวเราก็ทดลองเล็กๆน้อยๆในสเก็ตนิดนึงแล้วก็ลงมือทำเลยซึ่งทั้งหมดถ้าเป็นนาวินแต่ก่อนก็จะคิดว่าทำอย่างนี้ดีไหมมันก็จะมีความกังวลเต็มไปหมดเลยแต่ว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกที่ผมรู้สึกแบบนี้แล้ววิธีการก็ใช้แค่นี้ก็พอแล้วก็ลงมือทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาถึงแม้ว่าผมสร้างสรรค์มันออกมาก็หลายเดือนแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเชื่อมโยงในเชิงความรู้สึกของมันอยู่ในอีกความหมายก็คือเรายังรู้สึกถึงนาวินนะวันนั้นอยู่ผ่านงานชิ้นนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นชิ้นเริ่มต้นของงานถัดๆมาชิ้นเหล่านี้ผมยังอยู่บนแกนของความสบายใจทั้งหมดเลยโดยภาพรวมแล้วก็คือนาวินนั่นแหละมันไอเดียเดียวกันกับสเก็ตเหล่านั้นแต่ว่ามันอยู่ในสเก็ตที่ใหญ่ขึ้นมันเป็นภาพของความสบายใจที่อยู่ในใจของนาวินในแต่ละช่วงเวลาบางช่วงเราเจอสิ่งเร้านอกตัวเจออะไรมาแล้ววันเนี้ยเรานึกถึงสีเทาๆเข้มๆหน่อยเห็นสีแบบนี้ในใจนะแล้วมันรู้สึกสบายใจจังเลยมันรู้สึกสงบเราก็อยากจะสร้างสรรค์ภาพที่มันเห็นในใจตรงนั้นออกมาเป็นชิ้นงานที่มันจับต้องได้นะครับชิ้นหนึ่งจะเป็นแค่ชิ้นเดียวในนิทรรศการนี้ทั้งหมดที่ผมใช้การเทนะครับจะเป็นชิ้นนี้ จะเป็นชิ้นสีเทาอันนี้ในช่วงนั้นเหมือนยังไม่ได้ค้นพบหรือคลี่คลายในเชิงเทคนิคมากนักยังไงก็ตามพอทำเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันเป็นชิ้นที่ให้ความสมดุลทางใจของเราไม่มากก็น้อยในหลายๆช่วงเวลาสำหรับ3อันนี้จะสังเกตว่าเป็นชิ้นเดียวที่ประกอบไปด้วยงาน3ชิ้นเรียงกันเช่นเดิมมันยังอยู่บนความรู้สึกอยู่มันมีหลายๆอย่างที่เข้ามากวนใจพอสมควรมีหลายๆอย่างที่จะต้องคำนึงถึงที่จะต้องคิดถึงเราอยากพักมันเป็นความรู้สึกที่อยากจะพักแล้วภาพที่มันเกิดขึ้นในใจก็นึกถึงสีน้ำเงินอันนี้ก่อนนะครับพอทำไปชิ้นหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่าอยากจะได้ความสงบมากกว่านี้ก็เลยงอกเป็นชิ้นที่2แล้วก็ชิ้นที่3ขึ้นมานะครับน่าจะสร้างจังหวะแล้วก็ movement ให้ในงานนี้ที่แตกต่างไปจากชิ้นอื่นนะครับจะสังเกตว่า2ชิ้นนี้มันเป็นงานที่สีค่อนข้างเบาก็เบาไปตามความรู้สึกแหละแล้วผมก็เข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะสัมผัสความรู้สึกนั้นได้มันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกผ่อนคลายการใช้ชีวิตก็เลยนึกถึงสีที่มันค่อนข้างเบาแต่ก็ไวกับแสงไวกับบรรยากาศรอบๆตัวเช่นเดียวกันนะครับลองพักฝั่งความคิดดูนะครับในแต่ละชิ้นของผมมันไม่ได้มีอะไรให้ตีความมากนักหรอกลองเปิดโหมดความรู้สึกดูว่าชิ้นนี้เราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรก็ตามปล่อยไปตามธรรมชาติของมันเราพยายามสัมผัสพยายามฟังความรู้สึกอันนั้นที่เราได้แค่นี้มันเพียงพอแล้วสำหรับการมาชมงานนิทรรศการชุดนี้ถ้าสนใจแวะมาชมได้นะครับขอบคุณครับ
even though this is my on the label Navin solo exhibition, but I treat this exhibition as our exhibition as well because the execution of PR things, how to arrange these pieces, how to frame these pieces, I need to give them credit. Without them, I'm gonna maybe the execution will be different.